ลับมาอีกแล้วว่ะ โอ้ไม่มันกลับมาอีกแล้วมันต้องถามกูแน่นอนเลยอะนี่เพื่อนอะไรขนมอะไรเสียงดังที่สุดวะเพื่อนป๊อปคอร์นมั้งเวลาทอดอะมันจะดังป๊อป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 อะไม่ใช่ว่ะแล้วขนมอะไรวะขนมปังเห็นไหมมันเสียงดังไหมดังปังเลยอ่ะกูจะปั้งเข้าหน้ามึงอะม้าอะไรสีแดงวะเพื่อนม้าที่ไหนจะมาตัวสีแดงวะม้าทาสีหรือเปล่าไม่ใช่ว่ะแล้วม้าอะไรวะม้าเขือเทศก็ม้าเขือเทศสีแดงไงเดี๋ยวมึงจะได้หน้าแดงเพราะฝ่ามือกูแล้วพระอะไรออกไปเที่ยวตอนกลางคืนวะมันจะมีพระที่ไหนออกไปเที่ยวตอนกลางคืนด้วยเหรอไม่มีหรอกมั้งมีนะเพื่อนแล้วพระอะไรวะพระจันทร์ไงตอนกลางคืนมันก็จะออกมาไงโอ้ยกลัวตีนจังเลย